สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับขนมพิงขนมเค้กชาแนลนะคะวันนี้นะคะเรามารีวิว2อย่างนะคะก็คือรีวิวน้องหมาน้อยที่เราบอกไว้คลิปรีวิวสควิชชี่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเราได้บอกหรือเปล่านะแต่เราก็จะมารีวิวนะคะแล้วก็เป็นสลามนะคะเดี๋ยวไปดูหมาน้อยกันก่อนอันนี้เป็นหมาพันธุ์ไซบีเรียนะคะสีดำนะอันนี้มาอยู่กับเราได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วมาน้องชื่อกัปตันนะคะเป็นผู้ชายนะคะเป็นเพศผู้นะคะนี่อยากให้ดูตอนนี้น้องนอนในห้องแอร์นะคะน้องอ้วนมากเลยตอนนี้แค่53 วันหรือ43 วันนี่ไหนนะจำไม่ได้แล้วไปเลยเดือนกับอีก3 อาทิตย์ประมาณใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวไปดูสลามกันเลยนะคะสลามก็จะเป็นอันนี้เราเห็นอยู่ วันนี้นะคะเราไปนครพนมมาเพิ่งกลับมานะไปวัดพระธาตุพนมนะคะก็เจอร้านขายของเล่นนะไม่ใช่ร้านขายของเล่นเป็นร้านขายน้ำแล้วเขาก็เอาพวกสลามเอาเฉพาะสลามเลยนะคะมาขายอันนี้นะคะเราซื้อมาในราคา10 บาทนะคะก็ไม่รู้ว่าทุกคนซื้อมาในราคากี่บาทกันนะคะมีทุกรูปเลยนะแก้วมังกรมีหมดแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่อะไรมีนะแกะกันอันนี้เราเพิ่งแกะนะแกะเลยเดี๋ยวมันเปิดยังไงวะเปิดออกมาอย่างนี้เนาะอันนี้เราไม่เคยเล่นจริงๆนะคือก็ยังไม่ทันได้เปิดโอ้ยขอไปเปิดโอ้ยเปิดยังไงวะเนี่ยมันเปิดยังไงอะมาลงอีกทางหนึ่งนะคะทุกคนลงผิดทางเฮ้ยมันทำไมออกมาข้างนอกอย่างนี้วะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเนื้อก็ดีอยู่นะใสๆนี่แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้หมุนเลยว้าวเฮ้ยแม่มันเป็นเนื้อแตงโมอันนี้ก็เป็นแบบว่ากากเพชรนะอะไรมันมีอยู่นั่นแหละแค่นี้เองโอ้ยแค่นี้เองนะคนเขาบอบบางไม่รู้จักบอกเป็นผู้หญิงบอบบางร่างน้อยโคตรเลยอ่ะอ้วนพ่ออ้วนมันเอี้ยงแปรได้จริงพ่อวันนี้พ่อมีคนให้หนูหรือยังมันก็ติดมือนะก็เหลวๆออกเหลวๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเค้กไหนกระเป๋าน้ำแข็งเค้กอยู่ไหนอ่ะมันก็คุ้มราคาแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะว่าที่อื่นมันขายกี่บาทนะแต่ที่นี่มันขาย10 บาทเราเห็นในที่เขารีวิวในแต่ละช่องนะคะเราเห็นเขาซื้อมากันกระปุกละประมาณ15 บาทถึง20 บาทเลยทุกคนสอบกันหรือยังนี่โอ้โหเนื้อก็ดีเหมือนกันของน้องเราก็ซื้อนะคะก็10 บาทเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งของน้องเราจะเป็นแบบเป่าได้มันก็เป่าได้ทุกอันนะคะแต่ว่าอันนั้นมันมีหลอดแบบก็มันไม่ชัดไงไม่ทำไงมันก็ฉีดให้มันขาดเนื้อก็ใสเหมือนแตงโมเลยนี่แตงโมมากเลยนี่มันเนื้อแบบเนื้อดีนะแต่ว่าเราก็ว่าเนื้อมันติดมือไปหน่อยเดี๋ยวแพรบางให้ดูแล้วกันโคตรใสตอนนี้มันติดมือเราไปหมดแล้วนะ
กระปุกมันอยู่ไหนกลิ่นกาวอะนึกว่าจะมีกลิ่นไม่มีกลิ่น ไม่เห็นใส่ชุดนักเรียนเอาชุดนักเรียนมาให้แม่เลยนะแล้วเอากระเป๋าน้องออกไปเก็บด้านหน้าบ้านเตรียมไว้ด้วยเดี๋ยวเอาชุดนักเรียนมานะ ก็เนื้อดีนะคะ ถ้าเราจิ้มในนี้มันก็จะไม่แบบเดี๋ยวนะวิธีการเก็บเอาด้านที่กว้างที่สุดขึ้นนะก็สวยนะ น่ารักดีเวลามันจะหลุดโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย